ก็คือที่นี่คือนครนายกนะใช่ค่ะที่พักก็คืออะไรวะจำชื่อไม่ได้ต้นไม้ต้นไม้สาสายยน้น้ำก็ที่เรามานี่ก็เป็นพูลวิลล่านะำใกล้ๆกับน้ำตกสาลิกานะใช่ใช่สาริกาวังตะไคร้ละแวกนี้แหละใช่ใช่อ่าเดี๋ยวมาทางนี้ได้ก็ที่นี่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวเป็นพูลวิลล่าราคาก็ประมาณ 3,900นะที่นี่เป็นเพ t เฟรนลี่ด้วยนะ